ในพาร์ทตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์อีโก้ครับเราจะมาต่อจากพาร์ทที่แล้วครับ Ego is the enemy หากเราไม่ดูแลเจ้าสิ่งนี้ให้ดีสิ่งนี้จะกลายเป็นศัตรูของเราอีโก้หรือการยึดถือในตัวเองหากเราต้องการเอาชนะศัตรูตัวนี้เราต้องรู้อะไรบ้างในพาร์ทที่2นี้จะเกี่ยวโยงกับเรื่องของทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวหากเราทำความเข้าใจศัตรูหรือเพื่อนคนนี้อย่างลึกซึ้งเราจะไม่กลายเป็นทาสเราจะเป็นนายเหนือความคิดเหนืออารมณ์ของตัวเองฉะนั้นในพาร์ทสุดท้ายนี้ครับเราจะมาปิดฉากบทเรียนจากศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรากันบทเรียนจากหนังสือ Ego is the enemy ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในพาร์ทที่2นี้ครับเราจะมาปิดฉากเจ้าศัตรูตัวนี้กันอีโก้หากคุณผู้ฟังได้เรียนรู้บทเรียนจากหนังสือ Ego is the enemy ในพาร์ทที่แล้วทุกท่านจะเข้าใจเลยว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรทำไมธรรมชาติถึงสร้างให้มนุษย์มีความยึดถือในตัวเองเราอาจจะเรียกว่าอีโก้เป็นความมั่นใจก็ได้แต่ถ้าอีโก้ที่สูงเกินไปมันอาจจะทำลายเราได้เช่นกันความแตกต่างระหว่างความมั่นใจกับอีโก้มันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันครับฉะนั้นในพาร์ทที่2เราจะมาเรียนรู้ถึงกระบวนการลงมือทำ take action นั่นเองคุณไรอันฮอลิเดย์ครับต้องบอกก่อนว่าเขาเขียนหนังสือเรื่องราวของปรัชญาสโตอิกไว้ลึกซึ้งมากซึ่งปรัชญาสโตอิกก็จะให้ความสำคัญกับเจ้าอีโก้ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเราควบคุมหรือเท่าทันสิ่งนี้ไม่ได้ความสำเร็จนั้นจะกลายเป็นหอกกลับมาทิ่มแทงเราได้อย่างไม่น่าเชื่อคุณผู้ฟังลองคิดถึงใครก็ได้ที่ครั้งหนึ่งเขาประสบความสำเร็จมากเลยเขามีชื่อเสียงเขาเริ่มมีอำนาจแต่พอเขาไปอยู่จุดที่สูงกว่าที่เขาเคยเป็นเขากลับไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้นานเขาร่วงลงมาได้อย่างรวดเร็วเป็นดาวตกฟ้าจะว่าอย่างนั้นก็ได้ซึ่งสาเหตุหลักก็คือเจ้าอีโก้นี่แหละครับเมื่อเรามีอีโก้มากเกินไปเราจะไม่ฟังใครเราจะคิดว่าผลลัพธ์มาจากกระบวนการคิดของเราเพียงคนเดียวแต่แท้จริงแล้วทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ล้วนต้องได้รับการสนับสนุนจากผู้อื่นนี่แหละครับคือจุดที่สำคัญของการรู้เท่าทันอีโก้ซึ่งในพาร์ทนี้ผมจะได้สรุปบทเรียนออกมาเป็น2เฟสนะครับเฟสส่วนนี้จะเป็น success กับ failure ในพาร์ทที่2นี้ผมจะพูดถึงทั้ง2ส่วนนะครับ success กับ failure ความสำเร็จและความล้มเหลว2สิ่งนี้จะเกิดขึ้นอยู่ในชีวิตของเราตลอดเวลาถึงแม้เราจะปรารถนาความสำเร็จในชีวิตแต่บางครั้งความล้มเหลวก็จะมาแทนที่ครับฉะนั้นเราจะมาอยู่เฟสนี้กัน success ความสำเร็จจงระวังความสำเร็จเพราะอีโก้จะทำให้ความสำเร็จของเราอายุสั้นลงครับนี่คือสิ่งที่คุณไรอันฮอลิเดย์ได้เขียนไว้ในหนังสือความสำเร็จของเรามันจะมีอายุอยู่อายุจะยืนหรือจะไม่ยั่งยืนขึ้นอยู่กับตัวเราครับหากเราประสบความสำเร็จแล้วเราเชื่อว่าเรารู้ทุกอย่างแล้วเราเลยไม่ได้เรียนรู้อะไรต่อความสำเร็จนั้นจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆครับฉะนั้นมาดูกันว่าคุณไรอันฮอลิเดย์ได้ให้บทเรียนอะไรบ้างกฎข้อที่1ของความสำเร็จ always stay a student จงเป็นนักเรียนรู้อยู่เสมอผมอาจจะบอกสำหรับกฎข้อนี้ว่าเมื่อท่านประสบความสำเร็จทำยังไงก็ได้อย่าหยุดเรียนรู้เด็ดขาดครับหาความรู้เพิ่มในช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ไปบรรยายเรื่องของการทำพอดแคสต์นะในรายการ Let Talks จะมีอยู่บทเรียนหนึ่งที่ผมให้กับผู้เข้าเรียนเมื่อท่านประสบความสำเร็จถึงจุดหนึ่งอย่าหยุดเรียนรู้ assume formlessness จงทำตัวเป็นดั่งน้ำเพราะความรู้ที่ท่านสามารถเอามาใช้แล้วเกิดผลสำเร็จก็ไม่แน่ว่าความรู้นั้นอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ล้าหลังถ้าท่านจะต้องการต่อยอดตัวเองไปให้ไกลกว่าเดิมฉะนั้นกฎข้อนี้จึงเป็นกฎที่สำคัญมากและท่านจำเป็นต้องใช้ตลอดชีวิตมันอาจจะเรียกว่าการ think again การไม่หยุดเรียนรู้การเป็น lifelong learner ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่การเรียนรู้เท่านั้นที่จะทำให้อีโก้ของเราอยู่ภายใต้การควบคุมครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราอยู่ในโลกของตัวเองนานจนเกินไปอยู่แต่ในมุมมองที่เราจะไปดูถูกความรู้ของคนอื่นโดยไม่รู้ตัวผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตแบบนี้ครับคุณผู้ฟังลองคิดถึงใครก็ได้ที่เขาไม่ค่อยเรียนรู้สิ่งใหม่เวลาเขาทำอะไรสำเร็จเขาก็จะหยุดอยู่กับที่พอเวลาผ่านไป
คนคนนั้นจะเริ่มไปดูถูกความรู้และความเชื่อของคนอื่นสาเหตุเป็นเพราะความรู้ของเขากลายเป็นสิ่งที่ล้าหลังแล้วนั่นเองหนึ่งเลยก็คือเมื่อเราหยุดเรียนรู้ครับเราจะไปดูถูกคนอื่นสองเมื่อเราหยุดเรียนรู้เราจะปล่อยให้อีโก้ของเราเกิดความลำพองใจแล้วมันก็จะขยายใหญ่ตัวขึ้นมาในตัวเองฉะนั้นข้อนี้จำเป็นครับมองข้ามไม่ได้ be a student จงเป็นนักเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาข้อที่2 don't tell yourself a story อย่าเล่านิทานให้ตัวเองฟังหากให้ผมพูดง่ายๆเลยก็คืออย่าเล่าแต่เรื่องที่ดีให้ตัวเองฟังครับเพราะอะไรหากให้ผมเปรียบเทียบจะเป็นในแง่มุมของการบริหารความสำเร็จในชีวิตเวลามาถึงจุดหนึ่งโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำจะไม่ค่อยอยากฟังข่าวร้ายจะอยากฟังแต่ข่าวดีข้อนี้อันตรายมากเพราะโลกใบนี้ครับมีหยินกับหยางมีเหรียญด้านที่1ก็จะมีเหรียญด้านที่2ไม่มีอะไรดีหรือแย่ไปเสียทั้งหมดบางอย่างที่เรามองว่าดีก็จะมีอีกฝากหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เลวร้ายนี่คือความจริงอย่ามองแต่แง่ดีเพียงเดียวอย่าสนใจแต่สิ่งที่เราสนใจครับสนใจในสิ่งที่มันอาจจะมีผลกับเราด้วยถึงแม้เราจะไม่อยากรับรู้ก็ตามเพราะเมื่อไรก็ตามถ้าเราไปสนใจเพียงแค่สิ่งที่เราอยากจะมองมุมมองชีวิตเราจะแคบมากแล้วเจ้าอีโก้มันจะขยายตัวออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองฉะนั้นอย่าเล่านิทานให้ตัวเองฟังความสำเร็จในตอนนี้อาจจะมีจุดผิดพลาดบางอย่างที่เรามองข้ามอยู่ก็ได้ทำให้ผมนึกถึงหลักในการบริหารองค์กรให้ประสบความสำเร็จ CEO ครับเมื่อมาถึงจุดหนึ่งเขาจะไม่ค่อยอยากฟังข่าวร้ายซึ่งนั่นแหละครับอันตรายมากเวลาเกิดการขาดทุนเกิดข้อผิดพลาดในการบริหารคนหาก CEO หันหลังให้สิ่งเหล่านี้อนาคตหายนะจะบังเกิดซึ่งทั้งหมดก็เป็นเพราะอีโก้ของเขานั่นเองฉะนั้นครับในโลกนี้มีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีต้องเปิดรับครับเพราะนั่นคือความเป็นจริงอย่าได้เล่านิทานประหลาดที่โกหกตัวเองเด็ดขาดครับนี่คือกฎข้อที่2กฎข้อที่3 entitlement control and paranoid ความรู้สึกมีสิทธิ์และความอยากควบคุมนั่นคือสิ่งที่อันตรายบทข้อนี้จะอิงอยู่กับปรัชญาสโตอิกครับคุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาได้เคยบอกเอาไว้ว่าแท้จริงแล้วพวกเราไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเลยเพราะโลกภายนอกคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ครับแต่ในทุกวันนี้เทคโนโลยีมีมากขึ้นมนุษย์มีสิทธิในการเรียกร้องสิ่งต่างๆมากขึ้นแต่เผอิญความสุขกลับลดน้อยลงประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้เมื่อเรามีสิทธิเรียกร้องมากขึ้นเราจะอยากได้เพิ่มครับเพราะความปรารถนาของมนุษย์ไม่เคยพอมนุษย์ไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีฉะนั้นข้อนี้ต้องระวังอีโก้จะทำให้มนุษย์คนนั้นไม่รู้จักพึงพอใจกับความปรารถนาที่ตัวเองได้ครอบครองอยู่ในโลกนี้สิ่งต่างๆภายนอกไม่ใช่สิ่งที่ท่านควบคุมได้เลยเมื่อใดก็ตามที่เราไปควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เราจะโกรธเราจะไม่พึงพอใจเราจะหงุดหงิดกับการมีชีวิตซึ่งทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกเกิดขึ้นจากตัวท่านเองฉะนั้นจงระวังเรื่องนี้ให้ดีเรามีสิทธิควบคุมเพียงแค่โลกภายในของเราเท่านั้นส่วนโลกภายนอกความคิดเห็นของคนอื่นเศรษฐกิจระบบหรือแม้แต่ธรรมชาติรอบตัวเราควบคุมไม่ได้เราไม่ได้มีสิทธิ์อะไรมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนี่คือบทเรียนจากอีโก้ครับเขาจึงบอกไว้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราตระหนักถึงสิ่งนี้ได้เราจะรับรู้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรจะควบคุมมันคือโลกภายในของเราความคิดคำพูดการตอบสนองทัศนคติสิ่งนี้ครับเป็นโลกภายในของเราเราควบคุมได้แต่ถ้าเราไม่ควบคุมมันก็ไม่ต่างจากการที่เราปล่อยให้โลกภายนอกเข้ามาควบคุมเรานั่นเองนี่คือกฎข้อที่3กฎข้อที่4 beware the disease of me ระวังโรคตัวฉันครับระวังโรคตัวฉันข้อนี้จะตรงตัวเลยเมื่อใดก็ตามที่เราคิดถึงแต่ตัวเองเวลาไปมีปฏิสัมพันธ์กับใครก็คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเวลาไปพูดคุยกับใครก็อยากให้ตัวเองได้พูดมากกว่านั่นแหละครับคือโรคตัวฉันเป็นโรคที่อันตรายเจ้าอีโก้นั้นจะเติบโตได้มากที่สุดในช่วงเวลาที่เราคิดถึงแต่ตัวเองครับในช่วงเวลานี้ท่านต้องระวังให้ดีเมื่อใดก็ตามหากเราทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเพียงอย่างเดียวในอนาคตผลประโยชน์นั้นจะไปก่อร่างสร้างอีโก้ในตัวเราให้มันใหญ่ขึ้นมาแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อผู้อื่นเราอาจจะรับใช้ความฝันผู้อื่นเราอาจจะเป็นผู้นำที่ทำให้คนอื่นได้ค้นเจอศักยภาพของตัวเองการกระทำแบบนั้นจะเป็นการทำให้อีโก้อยู่ภายใต้การบงการของตัวเราครับอันนี้คือโรคตัวฉันเพราะหากทุกท่านลองสังเกตดูดีๆคนที่มีอีโก้สูงจะไม่ค่อยคิดถึงคนอื่นจะคิดถึงตัวเองซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องผิดบางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวได้ซ้ำว่าเขากำลังคิดถึงตัวเองอยู่แต่ถ้าหากท่านได้รู้กฎข้อนี้แล้วเวลาจะทำอะไรก็ตามโดยเฉพาะเรื่องที่มีผลประโยชน์อย่าเพิ่งคิดถึง
ตัวฉันครับลองคิดถึงผู้อื่นก่อนผู้คนรอบตัวของเราจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างเราพอจะรับใช้ความฝันของใครได้บ้างเพราะถ้าหากเรารับใช้ความฝันของผู้อื่นได้เราก็จะมีอิทธิพลกับผู้อื่นและเมื่อเรามีอิทธิพลกับผู้อื่นได้เราก็คือผู้นำคนหนึ่งครับเท่านั้นเลยต่อไปจะเป็นกฎข้อที่5ของส่วนความสำเร็จครับจงควบคุมตัวเอง maintain your sobriety ระวังอารมณ์ระวังความเลวร้ายในตัวเองจงควบคุมตัวเองให้ได้ความหมายของประโยคนี้ครับการควบคุมตัวเองสิ่งที่ควบคุมได้ยากที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ในโลกภายนอกแต่คือตัวเราความคิดของเราคือสิ่งที่ควบคุมได้ยากมากการนำคนอื่นอาจจะไม่ใช่เรื่องยากเลยหากเทียบกับการนำตัวเองให้ประสบความสำเร็จมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับในตำราความเป็นผู้นำที่จะนำคนอื่นได้เขาจะต้องนำตัวเองให้ได้ก่อนความคิดการกระทำระเบียบวินัยความอดทนถ้าเรานำสิ่งนี้ในตัวเองได้ท้ายที่สุดเราก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นจงควบคุมตัวเองครับข้อนี้ตรงตัวมากเมื่อใดก็ตามที่เราละเลยปล่อยให้ตัวเองใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตมากเกินไปก็อย่าได้คาดหวังว่าชีวิตจะไปตามเส้นทางที่เราได้ปรารถนาเอาไว้แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราควบคุมตัวเองเช่นความคิดเราไม่ปล่อยให้ความคิดของเราไหลไปเรื่อยเปื่อยเราเติมความรู้ใหม่ๆให้เจอความท้าทายตลอดเวลานั่นก็เป็นการควบคุมตัวเองระเบียบวินัยเมื่อใดก็ตามเมื่อเราตื่นมาแล้วทำสิ่งที่ยากก่อนทำกิจวัตรที่คนส่วนใหญ่มองว่ามันยากนั่นก็เป็นการควบคุมให้ตัวเองลงมือกระทำสิ่งที่มันมีความหมายนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการควบคุมตัวเองถึงมีความท้าทายเพราะมันจะต้องมีระเบียบวินัยและความอดทนนั่นเองครับนี่คือกฎข้อที่5หากท่านควบคุมตัวเองได้ท่านก็จะเป็นนายเหนืออีโก้เท่านั้นเลยครับนี่จะเป็นส่วนที่1ครับในส่วนของความสำเร็จในส่วนที่2เราจะพูดถึงเรื่องของความล้มเหลวความสำเร็จหากเราเท่าทันความสำเร็จไว้แล้วเราก็จะรู้ว่าเมื่อเราประสบความสำเร็จเราควรจะทำอย่างไรเพราะไม่ค่อยมีตำราไหนมาบอกว่าเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วเราต้องทำอะไรบ้างในส่วนที่แล้วทุกท่านได้คำตอบไปแล้วครับในส่วนต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องของความล้มเหลวแน่นอนว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังผมอยู่ทุกท่านเลยรู้แล้วว่าเมื่อเจอความล้มเหลวจะต้องรับมืออย่างไรบ้างมันอาจจะไม่ง่ายแต่ทุกท่านมีความรู้มาอยู่ก่อนแล้วในส่วนของความล้มเหลวครับคุณไรอันฮอลิเดย์ได้เรียบเรียงออกมาผมได้ตกผลึกออกมาเป็น4ข้อข้อที่1 dead time or a lifetime เวลาเป็นกับเวลาตายครับนี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องสังเกตให้ดีผมจะพูดง่ายๆเลยใน1วันท่านใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรหากท่านใช้เวลาไปกับเรื่องที่มีสาระเป็นเรื่องที่ทำให้ท่านเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากขึ้นสิ่งนั้นเราจะเรียกกันว่า a lifetime ครับเวลาเป็นกับช่วงเวลาใดก็ตามที่เราใช้เวลาศูนย์เปล่าอาจจะเป็นการใช้ชีวิตไปวันๆดูซีรีส์ที่ไม่ได้ก่อให้เกิดผลประโยชน์อะไรเราจะเรียกช่วงเวลานั้นว่า dead time ครับหากเราตกไปอยู่ในช่วง dead time นานเกินไปเราจะ dead จริงๆครับเพราะเราจะเจอกับความว่างเปล่าแต่ถ้าเราพาให้ตัวเองไปอยู่ในช่วง a lifetime บ่อยๆเราจะเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกท่านจะรับรู้ได้ถึงแรงผลักดันในการอยากมีชีวิตครับคุณไรอันฮอลิเดย์เขาจึงได้บอกเอาไว้ว่าคนส่วนใหญ่ตกอยู่ในช่วง dead time มากจนเกินไปดังนั้นขอให้ท่านพึงตระหนักอยู่เสมอว่าวินาทีที่ท่านกำลังใช้อยู่ตอนนี้เป็น dead time หรือ a lifetime เป็นช่วงเวลาที่สร้างเป้าหมายสร้างความหมายแก่ชีวิตหรือเป็นช่วงเวลาอันว่างเปล่าที่ไม่ได้ก่อให้เกิดผลลัพธ์อะไรเลยลองสังเกตและตอบกับตัวเองดูครับนี่คือข้อที่1ข้อที่2 effort is enough แค่พยายามก็เพียงพอแล้วข้อนี้คือ trust the process ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามต่อให้มันจะสำเร็จหรือล้มเหลวอาจจะไม่ได้สำคัญหากท่านตกผลึกได้ว่าบทเรียนที่ได้รับจากความพยายามคืออะไรข้อนี้ทำให้ผมนึกถึงหนังสือ The 48 Laws of Power Trust the Process ไม่ว่าท่านจะทำอะไรจงเชื่อมั่นในกระบวนการผมจะเล่าเรื่องราวของต้นไผ่ให้คุณผู้ฟังในการที่เราจะปลูกต้นไผ่ต้นหนึ่งให้ประสบความสำเร็จในช่วงแรกเราจะต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยเป็นเวลานานมากแต่ครับในช่วงแรกเราจะไม่เห็นการเติบโตของต้นไผ่เลยจนเมื่อเราทำได้อย่างสม่ำเสมอมากพอต้นไผ่มันจะค่อยๆโตขึ้นในช่วงระยะเวลาหลังๆมันจะโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดบทเรียนนี้จึงส่งปรัชญาบางอย่างมาให้คนรุ่นหลังไม่ว่าเราจะทำอะไรแล้วมันไม่เกิดผลลัพธ์ก็ใช่ว่าสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดจะสูญเปล่าหากวันนี้คุณผู้ฟังลงมือทำตามความฝันแล้วไม่เห็นผลลัพธ์ก็ใช่ว่าสิ่งที่คุณได้เริ่มลงมือทำไปแล้วจะเป็นสิ่งที่สูญเปล่าไม่เลยครับทุกอย่างมีการพัฒนาในกระบวนการของมันเองในวันที่เราออกกำลังกายวันแรกท่านจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในโลกภายนอกแต่ความคิดที่ปลอดโปร่งระเบียบวินัยที่ถูกสร้างขึ้นมา
นั่นแหละครับคือสิ่งที่ได้รับการพัฒนามากขึ้นทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอฉะนั้นเพียงแค่ท่านได้พยายามลงมือทำท่านก็ได้อะไรกลับมาแล้วถึงแม้ว่าจะไม่มีผลลัพธ์อะไรได้เห็นก็ใช่ว่ามันจะสูญเปล่าครับข้อนี้ลึกซึ้ง effort is enough กฎข้อที่ 3 draw the line ขีดเส้นแบ่งตัวคุณกับเหตุการณ์ครับในข้อนี้จะเป็นข้อที่เกี่ยวโยงกับอีโก้มากเวลามนุษย์เจอความล้มเหลวโดยเฉพาะความล้มเหลวที่ใหญ่มันจะมีความตื่นตระหนกครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อันตรายเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความตื่นตระหนกหรือไปตัดสินใจในช่วงเวลาที่ตัวเองกำลังฟุ้งซ่านหลายครั้งการกระทำต่อจากนั้นมักจะเป็นหายนะครับหลายครั้งที่ตัวผมเองไปตัดสินใจในช่วงเวลาที่หัวยุ่งเหยิงคิดอะไรไม่ออกอารมณ์เสียการตัดสินใจนั้นจะผิดพลาดเกือบทุกครั้งเลยครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังการที่เราพยายามเอาตัวเองถอยออกมาจากเหตุการณ์มันคือการบังคับและบอกอีโก้ว่าอย่าเพิ่งไปจับกับเหตุการณ์นั้นปล่อยให้ตัวเองได้ผ่อนคลายอารมณ์ก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยตัดสินใจก็ยังได้เพราะทุกปัญหาในชีวิตครับท่านมีเวลาให้แก้ไขทั้งชีวิตไม่ต้องรีบปล่อยให้ตัวเองมีช่องว่างระหว่างเหตุการณ์กับตัวคุณเองและถ้าท่านทำแบบนั้นได้ท่านจะเป็นคนที่มีสติปัญญาครับนี่คือความสำคัญของข้อที่ 3 draw the line ขีดเส้นแบ่งระหว่างตัวท่านกับเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นกฎข้อสุดท้ายของ ego is the enemy for everything that comes next ego is the enemy ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ขอให้ท่านพึงระลึกไว้ว่าอีโก้จะกลายเป็นศัตรูข้อนี้จะเป็นกฎข้อสุดท้ายที่คล้ายกับพาร์ทที่แล้วเพราะหลังจากนี้เดี๋ยวท่านก็จะประสบความสำเร็จหรือบางทีท่านก็จะต้องเจอความล้มเหลวเจอความผิดพลาดแต่ไม่ว่าอย่างไรแล้วอีโก้จะเติบโตได้ในทุกสถานการณ์ขอให้ท่านระวังสิ่งนี้ไว้ให้ดีอีโก้มีเหตุผลบางอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมาธรรมชาติมีเหตุผลกับทุกเรื่องเพียงแค่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้รู้อย่างลึกซึ้งเท่านั้นเองหากอีโก้มันถูกสร้างมาให้อยู่ในตัวเราแล้วก็ขอให้ท่านลองใช้ประโยชน์คนที่ไร้ซึ่งอีโก้เลยอาจจะเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจก็ได้หรือคนที่มีอีโก้มากเกินไปก็จะอยู่ในจุดที่เกินพอดีไม่ว่าจะทำอะไรก็จะไม่ฟังคนอื่นฟังแต่หัวของตัวเองมันก็จะอันตรายไม่แพ้กันแต่ผมเชื่อมั่นว่าเมื่อคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้วินาทีนี้แล้วทุกท่านรู้แล้วว่าจะรับมือกับเพื่อนสนิทคนนี้อย่างไรไม่ว่าท่านจะสลัดให้เขาไปจากชีวิตเขาก็ไม่ไปเขาก็จะอยู่กับท่านดังนั้นทำความรู้จักเขาครับดูแลเขาให้ดีเท่าทันเขาอย่าปล่อยให้เขามาบงการชีวิตของเราเพราะเรามีอำนาจเหนือจิตใจครับไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอกนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ Ego is the enemy นะครับผมอาจจะบอกว่าหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้กับเจ้าอีโก้ให้ลึกซึ้งคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับมีทั้งฉบับภาษาไทยและภาษาอังกฤษและมันเป็นการเรียนรู้ที่คุ้มค่าแน่นอนเพราะถ้าท่านรู้เท่าทันสิ่งนี้ทุกความสำเร็จจะเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนทุกความล้มเหลวจะเป็นความล้มเหลวที่ท่านได้บทเรียนและเอาไปต่อยอดสู่ความสำเร็จในท้ายที่สุดนี่ก็เป็นบทเรียนสำหรับพาร์ทที่ 2 ของ Ego is the enemy ครับหากทุกท่านฟังมาถึงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ